วันนี้ก็อยู่กับผม SIGTI ซีรีส์มากับใครก็ไม่รู้พาร์ท2แต่เขายังไม่อยู่เฮ้ยเขามาแล้วเขากำลังเข้ามาเอ้ยแหลกนี่คือหลักฐานที่เขาจะเข้ามานะครับไปเล่นนอกรอบมานะไปเอาลาวามาแล้วนี่นะหลักฐานบักเก็ตไหนบักเก็ตเราแล้วล่ะคุณอ๋อไว้ในเตาเผาว่าถึงตกปลาแป๊บหนึ่งแล้วกันที่ธนูนี่ขอตัดไปที่ตกปลาเสร็จแล้วกันแล้วตกปลาแป๊บอย่าไม่อัดคลิปนี่นะคุณโอเคกำลังตกอยู่โอเคได้ชามเฉยเลยคุณได้ชามคุณตกได้ชามคุณตกได้ชามตกได้ถ้วยใครเห็นนะย้อนกลับไปเมื่อกี้นะเมื่อกี้ตกได้ชามตกได้ถ้วยไปใส่มันลูมไปฟิกธรรมดาไม่คุณระวังอะไรเหรอปลาไก่ปลาไก่อะไรเหรอปลาไก่ปลาไก่ตื้นการเดียนเหรอการเดียนเหรอปลาเบสตัวอะไรคือเบสคุณทำเขาเอ้ยตรงนั้นเร็วถ้าผมเป็นเหยื่อปลาไก่ตื้นมันไม่อยู่ตรงนี้มั้งถ้ามันมีลำเสงมาชนเราแปลว่าใช่เลยแหละเอาคนนี้มานะแล้วลงเขาบอกให้เราว่าปลาไก่ตื้นตัวใหญ่แล้วมั้ยชื่ออะไรยังไม่มีผมยังไม่กดลงเลยคุณฟ้าแรกคุณลืมแล้วอ่ะยังลงไม่เสร็จเดี๋ยวก็น่าจะมีคนคอมเมนต์ขอตัดคลิปไปแป๊บนึงนะครับมีเสียงอาจจะไม่เสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทำมันเผาอยู่มันเผาแล้วขอคุณจะเอาอะไรบ้างทำอะไรบ้างเก็บเล่นนั่นก่อนเฮ้ยจะไปแล้วเอาตกไม่ทันปลาอะไรเหรอเริ่มจากขุมคอแล้วแหละอ๋อพอดีน้องผมกินมันเผาอยู่นะมันเผามันอะไรเผาก็ไม่รู้ใช่ไหมคุณพอมันทำประตูเลยไหมฮะผมขอทำบ้านก่อนนะใครทำอ่ะบ้านของคุณใช่ไหมบ้านเดียวกันอ่ะเอ้ามันต้องใหญ่ดิคุณสร้างบ้านใหญ่ๆเป็นด้วยเหรอเพื่อนทำนะคุณทำต้องหาสถานที่ด้วยดิตกน้ำโอ้ยอินฟินิตี้ใครทำเนี่ยผมไงคุณด่าผมอ่ะมันลึกมากคุณเหล็ก26 อันโอ้โหน้ำนี่ผมจุ่มเลยผมก็จะตายอยู่เลยเนี่ยโอ้ยแล้วไอ้เจ้าสเต็งผมตกได้ทำไมมันได้55เห็นผมไหมเจอการเดียนคุณเห็นผมไหมผมเจอการเดียนเห็นผมไหมโอ้เห็นไหมขึ้นมาดิกดกระโดดค้างแล้วก็กดไปได้โอเคอุ้ยก็จะตายคุณดูมันคือรีมา1แล้วอยากให้กลับเป็นเหมือนเดิมไหมถ้าตรงนี้ทำไมมี3 อันเนี่ยฮะบั๊กธนูมี3 อันวอตแต่ว่าเป็นผมมีนะธนูอยู่คุณมีเท่าไหร่นะธนูไม่มีสักอันเดียวผมมีอยู่2 นัดกุกิกะอากูให้ผมอันนึงด้วยไม่เห็นมีเลยผมขึ้นนะหยุดนุ๊กธนูไว้ก่อนเดี๋ยวธนูไว้ก่อนแล้วไปตกปลาต่อเดี๋ยวผมขอไปหาถ้ามีเสียงโกกะก็ขออภัยนะครับใช่ไหมพอดีน่าจะเป็นเสียงสุนัขนะคุณนะแล้วผมก็กินมันเผาอยู่ด้วยแล้วผมก็พูดไปด้วยใช่ไหมใช่อาจจะได้ยินเสียงจอกจากจากโทรศัพท์ของโชกุนนะโทรศัพท์ของ MITY ครับ MITY ชื่อจริงชื่ออะไรไม่บอกนะเป็นความลับ
เย่ ผมพอแล้วครับนักจุดนี้ โอ้ยผมใช้ผิดที่ขุดหินผมใช้ที่ขุดเหล็กไปที่ขุดหินไปขุดหินเอาผมมีไม้คุณขอไม้มั่งดิผมไม่ได้เก็บไม้ไว้เลย ไม่ได้อะไรเลยตอนเนี้ย คุณมีอะไรบ้างตอนนี้ในตัว เงียบที อะไรเหรอ เงียบที ใครเงียบล่ะ ผมเนี่ยเงียบเพราะผมตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ตอนนี้อัดได้5 นาทีแล้วเฮ้ยเจอแล้วคุณ ต้องถึง สิ่ง 5 ที่พวกเราตามหาอยู่ อะไรหรือ เขาเรียกว่าอะไรนะกาเวล กาเบลคือพวกเราไม่ได้ตามหากาเบลนี่นะ ซะที่ไหนพวกเราตามหากาเวลเพื่อเอามาทำลูกธนูต่างหากเหรอ นายลืมได้เหรอ ถึงแล้วผมขอเก็บของทุกอย่างในกล่องก่อนผมขอลงไปเล่นลาวา ผมขอไปอาบาวาก่อนนะ เกิดที่ไหนก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่ที่บ้านด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ที่บ้านมั้งเพราะอาจจะไกลกว่านั้น คุณอยากไปเล่นลาวาไหม ไม่อยาก ผมตกไปทีนึงแล้ว ผมไม่ได้อัดคลิปแต่ตอนนั้น ผมตกไปครั้งหนึ่งแล้ว ผมมาตัวเปล่าผมเก็บของเอาไว้ เพื่อ เก็บของอยู่ที่ริมตลิ่งอ่ะ อ๋อ ไอที่ตกปลาของพวกเราใช่ไหม ผมเก็บเอาไว้เพราะว่า เนี่ยผมไม่มีกางเกงเนี่ยผมไม่ทัดกางเกงเห็นไหมโอ้ยกาเบลหล่นใส่ตัวแล้วก็ผมก็หล่นลงมา หรือว่าขอกระโดดขึ้นก่อน เอ้า แล้วคุณจะวางกาเวลอีก คือเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ขึ้นไม่ได้เลย ทำไมจะขึ้นไม่ได้คุณ ขอทับอะไรก่อนทับอะไรไม่ได้เลย ซึ่ง ไม่มีขอทำบ้านหรือยัง ยังไม่สร้างเลยนายยังไม่ได้บอกให้สร้าง สร้างขอรับทำบ้านชั้นเดียว 2 ชั้นดิทำไมจะไม่2 ชั้นไม่ได้ เพราะดูไม้ของพวกเราดูดิ ในกล่องอะ โอเคทำ2 ชั้นแล้วก็ปิดให้หมดเลยนะ ผมมีไฟ ผมมีอันนั้นอยู่นี่ถ้าคุณ ไม้นี่เดี๋ยวผมอัดให้นะกี่อันไม่อัดอ่ะเอาอีกกี่อัน สัก4 ชุด สี่ชุดก็คือคนสี่ อันหนึงแบบไม้ปกติยังไม่อัดอะลองมาทำเป็นอันหนึ่ง นี่เหรอแบบนี้เหรอแบบนี้แบบคุณเอาแบบนี้แล้วมาอ่านให้หมดเลยใช่ไหม โอเคใช่ น่าจะได้เยอะใช้ได้แหละ ได้ประมาณ4 ชุด ถ้าเกิน4 ชุดก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะรวยไม้อยู่แล้วใช่ไหมได้4 ชุดจริงไหมเนี่ยได้4 ชุดครับ เป๊ะๆไหม เป๊ะ โอเคบอกแล้ว ๆโอเคไว้ก่อนนะครับหัวหน้า ใช่เหรอ คุณหน่อยหัวหน้า ผมได้ฟินมาแล้วคุณ เรียนตัวเหรอ เดี๋ยวจะตีกับลูกมือเลยอะโอเคไปนอนกันเถอะ นอน ไหน ไม่ลองบ้างเลย เอาก็คุณทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นี่ ผมไม่ทราบ ผมขอ คนต้องการได้ธนู8ไหม ผมขอไปนอนก่อนนะ เอาคุณนอนแล้วนี่ ไปนอนเล่นอ่ะ นอนเล่นได้ด้วยเหรอ ผมขอไปนอน ค เล่ น น ทำอะไรอยู่ นอนเล่น คุณเอาธนูมาเลยนี่ กอฟี่กอ ธนูคนละ5 อันนะคุณนะ กอฟิลีกอฟิลี ไอ้เจ้าบ้านนี่มันก็ อะไร
กำลังนอนสบายเลย ถ้าตีด้วยลูกธนูเจ็บไหม เจ็บอ่ะ คุณในกล่องนั้นมีลูกธนูอยู่5 อัน คุณอัดคลิปอยู่ไหมเนี่ย อัดคลิปอยู่ทำไมอ่ะ เย่ วุ่นข้าวพังหมดเดี๋ยว โอ้ยแล้วพอตีไม่เห็นเลยที่เข้าเหรอ ผมได้ซีดมา โอ้ยเจ็บ กำลัง ผมแยกบ้านกันดีกว่าเนาะ เอาบ้านเดียวพอดี เอาเห็นคุณตีผมอยู่นี่ ของลงไปก็อยู่ที่ริมแม่น้ ฮะ ำของที่เราก็อยู่ที่ริมแม่น้ เราไม่สำคัญหรือเปล่า ำสำคัญดิ เอ้ยได้ไก่น้องเจ้เอ้ยน้องเจ้ ของสำคัญไหมคุณของสำคัญไหมคุณดู ก็สำคัญอยู่ มันพูดว่าอยู่แล้วมั้ง สำคัญมากๆใช่ไหม อันนี้ผมบอกเลยว่าเก็บของให้หมดเลย โอเคน้องเจ้อยากขึ้นมาเถอะคุณผมพวกเราไปเลี้ยงน้องเจ้ได้แล้ว เอ๊ะ คุณมีซีสใช่ไหม ผมไม่มี พอดีว่าผมปาไข่ลงไปในหลุม ก็เลยเกิดแจ้แค่ไข่ลูกเดียวด้วยนั่นน่ะทำอะไรอยู่เหรออะไรอยู่ในมือเหรอกินอะไรเหรอ อย่ามั่วเลย คือว่าพวกเรายังไม่อัปเดตนะคุณนะ พ่อโม ล่าสุดมันบั๊กอยู่ คุณขอตกหน่อย โอ๊ยโทษทีเผลอ ขอตกคุณหน่อย ตกไม่ได้ขอตกหน่อยคุณ ตกโดนหัวคุณเลย เฮ้ยขอตกหน่อย เฮ้ยตกโดนแฮะ กดเวียงกลับอ่ะคุณมันจะเข้ามาหาตัวเรา นั่นคุณมาแล้วคุณหาผมทำไม คุณมาหานี่ คุณมาตรงนี้เลย เอาเด็กคุณจะตกไปคุณ เห็นไหมลากมาแล้วก็ตีได้ เราจะตกผัก ดูสิว่าใครได้ปลาก่อนกัน ผมจะบังหน้าคุณ โอเคทำได้แล้วคุณตกปลาเอาพีชีพแล้วคุณ ต้องขอไปนอนเล่นก่อนนะ นอนเล่นอีกละเดี๋ยวผมจะไม่ให้คุณอยู่ ก็ได้ กลับไปทำบ้านดีกว่า เดี๋ยวว่าไปสร้างบ้านดีกว่า เริ่มสร้างบ้านเล่นเลยไหม ขอดูในหนังว่ามีอะไรบ้างหัวขาวเลยหัวขาวเลย ผมไป อยาก ง กั อบ แก๊ส เขาไปงอกหรือไงหัวขาวเพี้ยเลย ใช่โชกุนมีหอกเอไอทีวายมีงอกเอไอทีวายแก่แล้วคอมเมนต์นะแฮชแท็ก MIETY แก่ โหขนาดนั้นเลยหรือ ใช่ เขานี่ใหญ่แน่นอน อะไรเหรอ เพราะว่าเขาใหญ่แน่นอน เขาใหญ่อะไรเหรอ เขา ฮะ เขาไปบอก เขาจะไปบอกทุกคนนั่น ใครเหรอ คนที่ดูคลิปนี้ ว่า เรื่องคุณที่พูดไปเมื่อกี้นี่ ว่า MITY คุณจริงจะรู้เล่นทำไมอ่ะ เก็บลูกธนูเราด้วย เก็บได้ด้วยเหรอ่ะ เก็บได้ แต่ธนูมันจะลดหรือเปล่า ไม่รู้เก็บ ไม่ถึงแถบอ่ะ แถบรถ แล้วจะเล่นท โอ้ยตอนนี้แหลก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  ำแหลกแล้วก็หลุดไปเถอะนะ เฮ้ยไก่แจ้น้องแจ้คุณอย่าทำให้มันโตนะ ฮะ ชอบมันผม บอกก่อนนะโชกุนเป็นเกย์แฮชแท็กโชกุนเกย์ผมไม่ได้พูด ผมไม่ได้พูดอะไรทีผมไม่ได้พูด ผมขอไปอยู่กับน้องไก่ก่อนนะ
สูงกี่บล็อกดีคุณบ้าน แค่สักสามสี่บล็อก 2 3 4ใบขาวจะพอไว้เดี๋ยว ผมขอไปเล่นกับน้องแก้ครับผมไม่เล่นดีกว่าเดี๋ยวก็ตก คุณ ผมคิดว่านะ ให้ ฟาร์มมันต้องเอาออกอ่ะ อะไรอะ เพื่อเอาทำบ้าน น้องนาอยู่ในบ้านไหมไม่ต้องเดินออกมา นี่มันกินบ้านเลยนะคุณ ย้ายมาดีกว่า เดี๋ยวผมจัดให้การทำลายฟาร์มผมขอทำลายฟาร์ม แถวเดียวพอที่เหลือมันไม่เกี่ยว ผมบอกว่าแถวเดียวพอคุณ ที่เหลือมันไม่เกี่ยว ผมอัดคลิปอยู่นะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ผมLITTI ซีเรียลผมต่อก่อนนะครับ ที่คุณไม่ค่อยได้ต่อหรอก 4 ผมออกแล้ว 5 6 ผมนั่งยืน เจ็ด เฉย แล้วคุณจะออกทำไมอ่ะ ๆนึกว่าจบภาค 2แล้วไง 2 3 4โอเค 4 แล้ว บ้านเล็กไปไหมถ้าคุณ ไม่รู้สิผมขอกินมันเผาก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 น้องขอไปเอาน้ำก่อนนะเดี๋ยวผมพอเดี๋ยวผมนี่มันเผาแล้วหิวน้ ไม่ใช่กินมันเผาแล้วตดไม่ใช่เหรอ ำถ้าใครกินมันเผาให้เอาน้ำมานะ แล้วเรื่องเจ๊จะทำยังไงดีอ่ะคุณ ขอตัดไปผลิตของแป๊บนึงนะครับ โอเค ถ้าเมื่อกี้ผมโดนไอ้มดฆ่ามา โอ๊ยนะครับ หลังจากที่เราเอาเหล็กไปเล่นนิดหน่อยนะครับ แล้วผมก็ไปฆ่าผมโดนแม่มดฆ่า ใช่ นอกจากผมมีเจ้ออกฟ้าไปแล้ว จริงเหรอ แป้งเลยผมทำใหม่เลย ผมทำเป็นฟาร์ม ผมถือซีดอยู่นะเนี่ย แล้วมันรู้ ซีดมีอยู่ 18 คุณเคดินมาให้หน่อยคุณมีดินเยอะไหมเดี๋ยวผมจะ ผมมีดินอยู่ ก็น้ำแก็บ 63 ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ คุณเอามาทำฟาร์มเจ้หน่อย ผมมีดินอยู่แค่3มีหินอยู่64แล้วไอ้เจ้านี่มันมาจากไหนดับเปอร์เนี่ย ทิ้งมันไปเถอะจะอุดเลย เฮ้ยงัวพี่ขอโทษแต่พี่ต้องทำแบบนี้งัว คุณทำอะไรอยู่เหรอ งัวพี่ต้องทำแบบนี้แล้วจะตัวจิตช้า คุณถือซีดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ไม่ทันแล้วล่ะ อืม แล้วคุณอยู่ไหน คุณนี่ดูดิ คุณจ้า นี่เห็นว่ามันแค่มองเนี่ย คุณเจ้าคุณตัวเด็กเจ้าคุณตัวแดงเจ้าค่ะนี่ก็คือการคุณทำหลังคาไว้ด้วยไหม ไม่ต้องหรอกบ้างหล่นลงไปก็กลับไม่ได้ดิ ใช่ โอ้หล่น ต้องมีที่ให้อาหารด้วยนะคุณแล้ว โอเค โอ้โห ทุกตัวมาลุมกันตรงนี้เลยเหรอ ก็คุณถือชี้อยู่นี่ไง
คุณตกไปเถอะ ไม่อยากตกไม่อยากตกแล้วก็ดาบเหรอ เฮ้ยใครซอมบี้มาแต่ไหน คุณจะวางนะ อุ้ยซอมบี้ทุกกระทองฮัลโหลได้แต่เนื้อ คุณได้ ใช่ คุณออกหน่อยจีแล้วคุณจะไปทำไม ใจสู้ สู้หรือเปล่า คุณสู้หรือเปล่า ใจสู้ใจพอดีผมวางผิดพอดีโอ้ยเจ็บเลยตายคู่เลยคุณเมื่อกี้เนี่ยตายคู่ แล้วจะออกยังไงอีกเนี่ย คุณได้ปาประตูเอาไว้ปาละ ฮะ คุณได้เรามาทำเล่นไป ใช่โอ้โหของเต็มหน้าเลยคุณ ของใครบ้าง ที่รู้ก็คือทุกคนแล้วแหละ ยังไม่ใช่ของผมของผมอยู่ใกล้ของผมอยู่ใกล้ซอมบี้ แล้วซอมบี้หายไปไหนหมดแล้ว โดนไฟไหม้ตายโอ้ยผมจะตายแล้วเหล็กนี่ไม่ได้เอาไปเล่นเลย ใครเหรอ ผมเนี่ย แต่ผมอะ เอาไปเล่นนะ อะไรอะเจอไข่เจ้ด้วย ใครผมใครแก้ผมดาบ แล้วไข่ซอมบี้หายไปไหนเอ่ย ไม่เป็นไร ธนูผม ดาบผม ทากผมเหรอ ไม้ผม ทากผมเหรอเฮ้ยทากผมเหรอ ไข่ซอมบี้ผม ที่ตัดคุณแกะผม ต้องพอกลับบ้านใช่ไหม ใจสู้หรือเปล่าโชกุนไม่สู้แล้ว อย่าไปอีกทีวันซะแล้ว นะ ดาบเหล็กซอมบี้ถือดาบเหล็กคุณ ฉันขอสิแต่ซอมบี้บ้าขอดาบเหล็ก เราขับอีก พี่เกดค่ะอุ้ยชุดหนัง ใครตีผม ที่ฟาร์มซอมบี้ โอ้ยโทษทีผมจะวางท็อตได้เบลซอมบี้เด็กขี่อุ้ยหมวกทองอีกแล้วเจริญพรญาติโยมไอ้อย่าพูดเดี๋ยวนี้จะมีการหาเลือกไปไหมเนี่ยช่างมันฟาร์มมันตายยังไม่หมดเนี่ยฟาร์มนี้ซอมบี้แล้วฟาร์มเวล10ผมหายเลยอ่ะคุณผมแค่โลกแปดเองที่กินหนูไม่ถึงตั้งนานมันเยอะไปเนี่ยอยากจะพันถ้าพันกว่านี้จะเป็นอุ้ยเวล11แล้ว เดี๋ยวคุณไปเก็บบ้างนะคุณฟาร์มต่อ ผมดาผมจะพังเลย ไปนอนดีกว่า ไม่ คลอแคลกคลอผมจำได้ว่าผมได้ยินเสียงซอมบี้เมื่อกี้
ซอมบี้เด็กด้วย คุณเดินดิ โดนสั่น ฮะ ผมโดนสั่น อะไรนะคุณซอมบี้ประเภทวิปริตเหรอนั่นมันไททันไปคุณนอน คุณกดนอนยัง โอเคนอนแล้วตามต่อไหม ผมกลัวซอมบี้อ่ะ ถ้าเอาสกิลอะเฮ้ยได้เหล็กคุณ เอาแล้วคุณตีผมทำไม ได้เหล็กด้วย คุณเก็บ ลงไปเลยไป ลงไปให้ถูกดิ อย่ากดชิป ไม่ได้กดชิป โอเคลงไปแล้ว แล้วก็ทุบดินออกอีก เราจะฟาร์มต่อ ลูกซอมบี้อยู่ในฟาร์มแล้วมันขี่ไก่ด้วย What โอเค จบไหม เจ๊ใหญ่แล้วเหรอ โอ้โหดาบผมแดงแล้วเนี่ย ไม่แดง โอ้ย ลูกซอมบี้อีกหนึ่งตัว คุณไม่เห็นเหรอ มีจอบด้วย เดี๋ยวไปขอคราฟดาบใหม่แป๊บ ดับอะไรเหรอนี่ใครเก็บ คุณเก็บก็ได้ เพราะคุณยัง คุณได้ไปเท่าไหร่แล้ว ไม่แปลก โอ้โห เร็วจังนะคุณนะการฟาร์มแบบนี้ 10 นาทีแล้วคุณอีก5 นาที5 นาที นี่พัดถาม ใช่พาร์ท 3 ลืมบอกไปนะครับผม แดงกับพังแล้วสีดำแล้วคุณยังไม่หมดโอเค ไม่เคยเก็บ คุณเก็บ ถ้าเป็น12แล้วจบนะ เฮ้ยเจอแครอทว้าแครอทมาฝากแล้วใครมาตั้งตรงนี้เนี่ย เอา ลูกเก้า โอเค ผมดับพังแล้วโอเค คุณเท่าไหร่แล้ว ก็13 ผมมีผมให้ผมเบล3ด้วยนะ โอเค แล้วก็เก็บทุกเลย เหลืออีก5 ไข่แล้วเนี่ย คุณลงไป เฮ้ย น้ำตาลใครอ่ะ แล้วก็เสื้อใครอ่ะฮะคุณ เสื้อ คุณเอาไปเลย คุณใกล้ตายเกิน คุณ ของที่เหลือคุณเอาไปเลย หน่อย ฮะ คุณไม้ออกหน่อย ไม้นี่สำคัญนะเนี่ย เอาคุณ ผมว่าคุณลงไม่ค่อยเก่ง ลงรูไม่ค่อยเก่ง อุ้ยโทษที ผมจะเกือบจะกดวางแล้วเมื่อกี้คุณเป็นไรคุณ คุณทุบดินไปบล็อกหนึ่งก่อนดิ ก่อนที่จะห้อยผงวาง คุณดูคุณ
13 นาทีแล้วคุณ เบสบอลเหรอ ไม่ได้นอนใจหิวแล้วคุณหิวแล้วใจหิวไปหมดแล้วคุณ คุณป้อนมันดิ ให้มันจะกัน ดูจริงแล้ว อะไรนะคุณ ผสมพันธุ์กันใช่ไหม ใช่ ขออนุญาตกรีฟไข่ซอมบี้อีกแล้วกันนะครับ เพราะว่าพวกเราจะฝัน ขออนุญาตฟาร์มเวลด้วยไข่ซอมบี้ ผมขอผมอนุญาตระหว่างเขาทำนะครับ เดี๋ยวผมถ้าผมมีช่องแล้วเดี๋ยวทำไมไม่ผสมพันธุ์กันล่ะเราผสมพันธุ์หรือไง ถึงเวลา คุณมันทำไมมันมาหาร้อยไปดูผสมพันธุ์กันแล้วโอเคเอาลูกแม่ เอ้า ผมเสกไม่ได้ผม พู ต้อ ด ง เยอะใครกันด้วย เดี๋ยวผมค่อยไปเก็บให้อันนึงนะผมขออนุญาตเกมโหมดนะครับ ตัดไปแป๊บนึงแล้วกัน ผมเขตทั้งตัวเลยเหรอคิดถึงครับ ตัดคลิปก่อน